สวัสดีครับมารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์นะครับทรง Stratocaster นะครับนี่นะครับเป็นหัวโตนะครับเป็นคลาสสิกหัวโตนะครับแบรนด์นี้นะครับฟิวชั่นนะครับฟิวชั่น Stratocaster นะครับตัวนี้เป็นแบบงานดีมากนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าราคานะสำหรับมือใหม่หรือมืออาชีพก็ได้นะครับมือใหม่หรือมืออาชีพที่อยากได้กีตาร์ที่แบบคือสีดำพิกาดขาวพิกอัพขาวคอขาวสีดำคอขาวคือหล่อจริงนะเดี๋ยวดูนะครับผมใส่เสื้อสีดำด้วยนะโอเคก็เนี่ยความหล่อเหลาของเขานะครับดูเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้สปาเรียบร้อยดีนะครับก็คือบอดี้เนี่ยเป็นสีดำเนาะเป็นไม้แท้นะครับเป็นเบสบูดนะครับแล้วก็ชุดพิกอัพนะครับเป็นซีฮัมเนาะเซเลคเตอร์5ทางนะครับ1 3 4 5 1วอลุ่มนะครับ2โทนคอนโทรลได้เลยนะครับผมแล้วก็รูแจ็คปกติเลยนะครับสัดส่วนของบอดี้เนี่ยค่อนข้างเนียนเลยนะดูนะมีความส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับส่วนเว้าส่วนโค้งดูค่อนข้างเนียนนะครับค่อนข้างเนียนเลยนะเหมือนต้นฉบับเลยนะไม่ผิดเขาเรียกว่าไม่ผิดสเกลนะไม่ผิดสัดส่วนนะครับผมพิกอัพก็เป็นเซรามิกมาตรฐานนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับไม่มีปัญหาเลยแล้วก็มาที่คอกันบ้างนะครับคอก็เป็นหัวโตเนาะเนี่ยหล่อๆแบบนี้เลยนะหล่อจริงนะแค่หัวนี่คือแบบผมก็ชอบมากเลยกีตาร์หัวโตนี่มันสวยจริงนะว่าสัดส่วนโอเคได้เลยนะครับแล้วก็ลูกบิดมาตรฐานนะครับเฟรตนี่เป็นไซส์มีเดียมจัมโบ้เลยนะครับผมนี่สายก็เบอร์10นะครับผมโอเคตัวนี้ก็คือ นี่เลยขายสภาพอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวหลังจากที่ลูกค้าซื้อถึงมีบริการสปาแล้วก็เปลี่ยนสายให้นะครับอันนี้รีวิวให้ดูก่อนนะก็รีวิวเสียงคีย์แล้วก็เสียงแต่นะผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับเล่นผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับก็ตัวนี้ครับก็มีเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายให้นะครับเปลี่ยนสายให้ขัดเสร็จทำสปาให้แล้วก็เซตอัพให้เรียบร้อยนะครับก่อนจะส่งนะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับ 2,000 กว่าบาทเนาะโอเคใครสนใจนะครับจัดได้เลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวดูรีวิวเลยนะครับผมโอเค
ครับ